เว็บไซต์ของ Natural Interest ได้ลงบทความในวันที่ 4 กันยายน 2024 เกี่ยวกับ 5 รถถังหลัก คุณคิดว่ารถถังไหนที่ดีที่สุดบนสนามรบในปัจจุบัน เนื้อหาน่าสนใจมากค่ะ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเล่าเนื้อหาของบทความนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้การถกเถียงเกี่ยวกับรถถังสมัยใหม่ที่ดีที่สุดนั้นเป็นประเด็นที่มีการโต้แย้งกันมาโดยมีรถถังที่โดดเด่นอยู่หลายรุ่นเช่น Merkava 5 ของอิสราเอล T14 Armata และ T90M ของรัสเซีย M1A2 Abrams Ceph เวอร์ชัน 3 ของกองทัพสหรัฐและ K2 Black Panther ของเกาหลีใต้Merkava 5 มีความเป็นเลิศในด้านการป้องกันและระบบป้องกันแบบ Active ในขณะที่ T14 และ T90M โดดเด่นด้านนวัตกรรมในการออกแบบป้อมปืนและเกราะ Abrams Ceph เวอร์ชัน 3 ของสหรัฐยังคงน่าเกรงขามเนื่องจากการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและ K2 Black Panther ของเกาหลีใต้นำเสนอความคล่องตัวและอำนาจการยิงที่ล้ำสมัยในปัจจุบันมีรถถัง 5 รุ่นที่โดดเด่นว่าเป็นรถถังหลักในการรบสมัยใหม่ที่ดีที่สุดที่ประจำการอยู่เรามาดูกันว่ารถถังทั้ง 5 นั้นมีรถถังอะไรบ้างและพร้อมกับเนื้อหาของแต่ละรถถังแบบไม่ได้เรียงจัดลำดับนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่รถถังแรกกันเลยค่ะรถถังแรกคือ Merkava 5 ของอิสราเอลรถถังตระกูลนี้ได้ประจำการกับกองทัพป้องกันอิสราเอล IDF มาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1970 และได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องรุ่นล่าสุดซึ่งเข้าประจำการเมื่อปีที่แล้วได้ถูกส่งไปประจำการที่กาซาเมื่อไม่นานมานี้Merkava ซึ่งแปลว่ารถม้าศึกในภาษาฮีบรูได้เริ่มขึ้นหลังจากการปะทะของกองกำลังยานเกราะในสงครามยมคิปเปอร์และหลังจากความล้มเหลวในการซื้อรถถังชิปเทิลจากสหราชอาณาจักรการสร้างรถถังนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าประเทศในตะวันออกกลางแห่งนี้จะไม่ต้องพึ่งพายานเกราะจากต่างประเทศเป้าหมายของโครงการรถถังภายในประเทศนี้ก็คือการสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถต่อกรกับรถถังโซเวียตที่ใช้งานในกองทัพของประเทศอาหรับหลายประเทศซึ่งเป็นคู่แข่งของอิสราเอลแพลตฟอร์มนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ Merkava หลังจากการพัฒนาเป็นเวลา 5 ปีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลได้อธิบายว่านี่คือรถถังรบ Merkava รุ่นที่ 5 และเมื่อปีที่แล้วเพิ่งถูกส่งมอบให้กับกองพันยานเกราะที่ 52 ของกองพล 401 เท่านั้น Merkava Mk5 ติดตั้งกล้องสำหรับกลางวันและกลางคืนที่ในมุมมอง 360 องศารอบตัวถังพร้อมด้วยระบบป้องกันแบบ Active ซึ่งออกแบบมาเพื่อต่อต้านขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ทันสมัยที่สุดจรวดต่อต้านรถถัง RPG และกระสุนระเบิดต่อต้านรถถังมีการสร้างพื้นที่ป้องกันรอบยานพาหนะและยังสามารถตรวจจับจำแนกประเภทและตอบโต้ภัยคุกคามจากอาวุธพลังงานเคมีที่รู้จักทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วรวมถึงปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถีต่อมาจะเป็นรถถังรัสเซีย T14 Armata รายชื่อรถถังที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันจะไม่สมบูรณ์หากขาด T14 Armata รถถังนี้ได้ถูกนำมาแสดงครั้งแรกในงานสวนสนามวันชัยชนะที่มอสโกเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2015 หนึ่งในคุณสมบัติที่ถูกโฆษณาไว้เป็นอย่างมากก็คือป้อมปืนไร้คนประจำการซึ่งประกอบด้วยปืนขนาด 125 มม. แบบลำกล้องเรียบรุ่น 2A82-1Mที่ควบคุมระยะไกลพร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัตินอกจากนี้พลขับพลยิงและผู้บังคับรถถังถูกจัดให้อยู่ในห้องลูกเรือที่ตั้งอยู่ในแคปซูลเกราะที่ส่วนหน้าของตัวถังแยกออกจากระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติและที่เก็บกระสุนซึ่งอยู่ตรงกลางของรถถังรถถังนี้ยังมีรูปทรงเตี้ยซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อลดการเปิดเผยต่อการยิงของศัตรูเพิ่มความปลอดภัยและโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือ 3 คนT14 ควรถือว่าเป็นการออกแบบที่มีนวัตกรรมอย่างไรก็ตามแม้ว่าในตอนแรกของกองทัพรัสเซียมีแผนที่จะจัดหา T14 มากถึง 2,300 คันระหว่างในปี 2558 ถึง 2563 แต่จนถึงปัจจุบันมีการผลิตน้อยกว่า 50 คันต้นทุนยังคงเป็นปัญหาและรัสเซียก็ไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะจัดซื้อรถถังนี้ต่อมาเป็นรถถัง T90M ของรัสเซียนอกจากนี้คงจะเป็นเรื่องยากที่จะไม่รวมถึงรถถังหลัก T90M ไว้ในรายชื่อนี้รถถัง T90M เป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดของรถถังหลักของรัสเซียที่เริ่มใช้งานครั้งแรกในปี 1994 T90 ที่ได้รับการปรับปรุงนี้มีการพัฒนาอย่างมากในด้านการป้องกันการเคลื่อนที่และอำนาจการยิงรถถังหลักนี้ได้รับการปรับปรุงด้วยป้อมปืนแบบใหม่ที่แตกต่างจากเดิมและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้นขนาด 1,130 แรงม้า
อย่างไรก็ตามการจัดวางยังคงคล้ายกับรุ่น T90 ก่อนหน้าโดยมีห้องคนขับอยู่ด้านหน้าป้อมปืนอยู่ตรงกลางตัวถังและเครื่องยนต์อยู่ด้านหลังรถถังนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบขนาด 1,000 มิลลิลิตรทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดารติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มม รุ่น 2A46M-4 ซึ่งสามารถยิงกระสุนมาตรฐานและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังอาวุธรองประกอบด้วยสถานียิงอาวุธควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งปืนขนาด 12.7 มม รุ่น NSVT และปืนกลรวมแกนขนาด 7.62 มม รุ่น PTKM ตามรายงานจากสื่อรัสเซียระบบเล็งเป้าหมายแบบหลายช่องสัญญาณแบบใหม่ของรถถังนี้ช่วยลูกเรือสามารถใช้อาวุธได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนอกจากนี้ความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับยานรบอื่นๆแบบเรียลไทม์ถือเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่สำคัญของรถถังรุ่นนี้ที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นเชื่อว่ารถถังรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงให้มีการติดตั้งเกราะอีราแบบใหม่ที่ด้านหน้าและด้านข้างทั้งสองของป้อมปืนต่อมาเป็นรถถัง M1A2 Abramsเวอร์ชัน3ของกองทัพสหรัฐรถถัง M1A2 Abrams เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดในโลกเป็นรุ่นที่3ของรถถังหลักรถถัง M1A2 Abrams เวอร์ชัน3รุ่นปัจจุบันติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มม รุ่น XM256 ซึ่งสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและเชื่อถือได้ในระยะมากกว่า 3,000 เมตรสำหรับอาวุธรองรถถังนี้มีปืนกลรวมแกนขนาด 7.62 มม รุ่น M240 รถถังนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์กังหันแก๊สที่สามารถผลิตกำลังได้ 1,500 แรงม้าและเครื่องยนต์นี้สามารถใช้เชื้อเพลิงได้แทบทุกชนิดที่ติดไฟได้ทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการปรับปรุงรุ่นเวอร์ชัน3ยังคงมีการเพิ่มการสื่อสารและการเชื่อมต่อเครือข่ายเพิ่มระบบ VHMS และโมดูลที่เปลี่ยนทดแทนได้LRMS เพื่อการบำรุงรักษาที่ดีขึ้นมีชุดเกราะป้องกัน IED ที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังติดตั้งชุดเกราะรุ่นถัดไปและหน่วยจ่ายไฟเสริม APU ภายใต้เกราะเพื่อให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้ขณะที่อยู่กับที่แทนการใช้เครื่องยนต์ซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้จากท่อไอเสียขนาดเล็กที่อยู่ด้านหลังซ้ายมีการเพิ่มการป้องกันแบบตั้งรับจากกระสุนที่ด้านหน้าของป้อมปืนกองทัพบกสหรัฐยกเลิกแผนการปรับปรุงรุ่นเวอร์ชัน4ที่วางไว้และจะมุ่งพัฒนาไปกับการปรับปรุงรุ่น M1E3 แทนโดยนำคุณสมบัติที่ดีที่สุดของเวอร์ชัน4มาใช้พร้อมกับการนำมาตรฐานสถาปัตยกรรมระบบเปิดแบบโมดูล่ามาใช้เพื่อให้สามารถปรับปรุงเทคโนโลยีของรถถังหลักได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นจนกว่ารุ่นใหม่เหล่านี้จะมีมาถึงการผลิตรุ่นเวอร์ชัน3ก็ยังคงมีต่อไปต่อมารถถังที่5คือ K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ใช่แล้วรายชื่อนี้ไม่ได้รวมถึงรถถัง Leopard 2 ของเยอรมนีหรือ Challenger 2 ของอังกฤษซึ่งทั้ง2รุ่นเป็นรถถังที่ยอดเยี่ยมแต่ตำแหน่งสุดท้ายกลับเป็นของ K2 Black Panther ของเกาหลีใต้แม้แต่เมื่อ10 ปีก่อนเป็นเรื่องที่ยากที่จะจินตนาการว่าเกาหลีใต้จะสามารถผลิตรถถังที่มีขีดความสามารถสูงเช่นนี้ได้และกันนั้นมันอาจจะเป็นรถถังที่ดีที่สุดที่ใช้งานอยู่ในโลกปัจจุบันในช่วงสงครามเกาหลีรถถังรุ่นแรกที่ถูกนำมาใช้ในกองกำลังสหประชาชาติคือรถถังเบา M24 ของอเมริกาไม่น่าแปลกใจที่ M24 ทำผลงานได้ไม่ดีนักเมื่อเทียบกับรถถัง T35 หลังสงครามกองทัพเกาหลีใต้ได้เสริมกำลังกองยานเกราะของตนเองด้วยรถถังที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาหลากหลายรุ่นแต่ความพยายามที่จะได้รถถังหลัก M60A1 ในช่วงทศวรรษ 1970 นั้นจบลงด้วยความล้มเหลวและด้วยความไม่แน่นอนว่าประเทศเพื่อนบ้านทางเหนือจะเปิดการโจมตีเมื่อไหร่เกาหลีใต้จึงได้ลงมือพัฒนารถถังหลักที่ผลิตในประเทศขึ้นมา K2 Black Panther ซึ่งเป็นรถถังหลักรุ่นต่อไปที่พัฒนาโดยหน่วยงานพัฒนาการป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ K2 มีจุดประสงค์เพื่อเสริมไม่ใช่เพื่อทดแทนรถถังหลักซีรีส์ K1 ที่กองทัพเกาหลีใต้ใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันรถถัง K2 ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีของเกาหลีใต้และต้นแบบแรกถูกเปิดตัวในปี 2007 ในขณะที่การผลิตรถถัง K2 จำนวน 100 คันเริ่มขึ้นในปี 2014 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดในโลก K2 Black Panther มีลูกเรือ 3 คนประกอบด้วยผู้บังคับการพลปืนและคนขับอาวุธหลักของรถถังคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มม. ซึ่งผลิตภายใต้ใบอนุญาตในเกาหลีใต้และติดตั้งระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่ออกแบบในประเทศซึ่งสามารถรับรองการป้อนกระสุนขนาดเคลื่อนที่ได้แม้แต่บนผิวไม่เรียบ
มีรายงานว่าปืนขนาด 120 มม. นี้สามารถยิงได้ประมาณ 10-15 นัดต่อนาที สามารถใช้กับกระสุนได้หลากหลายชนิดและใช้งานร่วมกับกระสุนรถถังมาตรฐานของนาโตยังสามารถยิงกระสุน KSTAM ซึ่งเป็นกระสุนอัจฉริยะแบบยิงแล้วลืมที่ทำงานเมื่อพบเป้าหมายรถถังรุ่นใหม่ของเกาหลีใต้ได้รับการติดตั้งแบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติที่พัฒนาในประเทศซึ่งรวมถึงฟังก์ชัน Hunter Killer และระบบ GPS และระบบ CPS รวมถึงอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนและเครื่องวัดระยะด้วยรังสีซึ่งสามารถตรวจจับได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนรถถังใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU MB883KA501 ที่ผลิตภายใต้ใบอนุญาตซึ่งผลิตพลังงาน 1,500 แรงม้าความเร็วสูงสุด 69 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถถังยังมีระบบการสะเทือนที่มีลักษณะพิเศษซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆได้ตอนนี้เป็นที่สนใจในประเทศแถบยุโรปและโปแลนด์รถถังแต่ละรุ่นสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการทางยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันทำให้การพิจารณาว่ารถถังรุ่นใดดีที่สุดนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองและความต้องการของภารกิจและท่านผู้ชมชอบรถถังไหนเพราะเหตุใดเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันไม่มีคำว่าถูกและผิดเป็นความชอบส่วนตัวขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะตอนนี้ทางช่องมีระบบสมาชิกแล้วสามารถสมัครสมาชิกกันได้นะคะเดือนละ35 บาทขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ